ตอนนี้จอมอยู่ที่ร้านอาหารอาร์ทริโอโรงแรมมูเวนพิกมิสป่าตองค่ะโรงแรมสวยมากค่ะมีน้ำตกแล้วก็มีเขาตะปูจำลองด้วยนะคะมีสระว่ายน้ำยาวบรรยากาศดีมากเลยค่ะค่ะตอนนี้อยู่กับเชฟยอดนะคะเชฟจะมาแนะนำอาหารจานนี้ให้ฟังตัวนี้เป็นเมนูโรแมนติกดินเนอร์นะครับตัวนี้เราจะใช้ซีบัสนะครับเป็นปลากระพงขาวนะครับผมแล้วก็จะเสิร์ฟคู่กับสวิตโปเตโต้เพอร์เพิลปูรีนะครับใส่คีนัวลงไปด้วยนะครับปูรีนี่คือวิธีการทำครับผมปูรีเป็นวิธีการทำครับลักษณะคล้ายๆกับแมสโปเตโต้นะครับแต่แมสโปเตโต้จะมีความเหนียวแล้วก็ความเป็นตัวมากกว่านะครับส่วนปูรีจะมีความเป็นครีมมี่มากกว่าครับผมแล้วก็โตเมโต้อะโวคาโดซาซ่านะครับแล้วก็จะมีไวน์โตเมโต้เชอร์รี่นะครับแล้วก็จะมีที่พิเศษกว่านั้นเราจะมีบาสมิกคาเวียร์ด้วยนะครับผมบาสมิกคาเวียร์ตัวนี้เราจะทำเองครับผมก็จะมีกรรมวิธีในการทำของเรานะครับก็จะมีผงอาก้ามีคลาสสิกก่อนจะทานนะครับเราก็ต้องบีบมะนาวไปที่ตัวปลาสักนิดนึงก่อนนะครับเพื่อจะตัดความเลี่ยนหรือความคาวของปลานะครับครับผมให้คุณจอมลองทานตัวปลาดูก่อนนะครับครับผมตัวปลาเนี่ยตรงผิวมันนะครับจะมีรสชาติกรอบนิดนึงครับเพราะว่าเราพิกาต้ากับอัลมอนด์พาวเดอร์แล้วก็คริสปี้พาร์เมซานนะครับต่อไปก็เป็นตัวปูรีนะครับผมก็จะมีรสชาติหวานมันนะครับแล้วก็บวกกับความเป็นบับเบิ้ลของคีนัวครับจะมีคีนัวผสมอยู่ด้วยครับทีนี้ก็อยากจะให้ลองทานทุกอย่างพร้อมกันนะครับคือจะเข้ากันหมดใช่ครับมันจะได้ความสดชื่นจากอะโวคาโดกับโตเมโต้ซาซ่านะครับเพราะมันจะมีรสชาติที่เปรี้ยวนำครับคือตัวนี้เป็นไคลแม็กครับแล้วก็ทานคู่กับทุกอย่างเลยครับมันก็จะมีความสนุกในการทานอยู่ในนั้นกึบคล้ายๆบับเบิ้ลนะครับมันก็จะเปรี้ยวจากมะเขือเทศมะนาวก็ครับมันจะเป็นเฟเวอร์ต่างกันนะความเปรี้ยวของมะเขือเทศกับความเปรี้ยวของบาสมิกมันจะไม่เหมือนกันนะครับมันจะได้เป็น2เฟเวอร์ครับหลังจากทานแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับผมอร่อยค่ะมันเป็นอาหารทอดที่ไม่เลี่ยนเพราะว่ามีความเปรี้ยวของ3แบบมารวมกันใช่ไหมคะครับในส่วนของโรแมนติกเมนูเนี่ยนะครับเราขายอยู่ที่2ท่าน 5,000 บาทนะครับเราจะเสิร์ฟทั้งหมด7คอร์สนะครับเมนูส่วนในตัวของเมนคอร์สนะครับเรามี2ช้อยให้แขกเลือกนะครับก็คือจะเป็นปลากับบีฟเวลลิงตันนะครับตัวนี้เลยปลาก็จะเป็นปลาเมนูตัวนี้เลยครับผมในส่วนของโรแมนติกดินเนอร์นะครับสามารถจองกับทางเราได้ทุกวันนะครับผมสามารถจองล่วงหน้าสักประมาณ6 ชั่วโมงล่วงหน้านะครับเราจะได้ทำการเตรียมอาหารเพื่อที่จะรองรับแขกทุกท่านได้ครับก็คืนหนึ่งสถานที่เราก็เซตอัพไว้สำหรับ2สถานที่นะครับผมก็จะมี outdoor กับ indoor ครับผมขอบคุณเชฟมากนะคะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ว่าอยากจะมาทานอาหารแบบโรแมนติกนะคะในมื้อพิเศษของคุณในโอกาสพิเศษนะคะเชิญมาพบเชฟยอดได้ที่นี่เลยนะคะมาชิมฝีมือเชฟกันได้ครับยินดีต้อนรับครับผมค่ะบ๊ายบายครับถ้าจะขอแต่งงานมาตรงนี้ได้นะคะยินดีครับ